ก็ต่อเนื่องไปถึง 1,280 รอบต่อนาทีเดี๋ยวขอไปดูบนยวดครับแรงบิดนะครับ 2,300 นิวตันเมตรนะครับที่ 900 รอบต่อนาที